ค
เราสามารถทานได้วันละครั้งเดียวได้ค่ะและขอให้ทานทุกวันนะคะควรไปเรื่อยแวะดูแวะทานฟรีได้นะคะลูกค้าซื้อเป็นของฝากให้กับคนที่บ้านได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยหรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะหรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่มีอาการป่วยที่อาจจะกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะหรืออาจจะเป็นแฟนเราที่ทำงานนอกบ้านแล้วยกของหนักหรืออาจจะทำงานหนักตลอดนะคะมีอาการเมื่อยล้าหรือมีอาการปวดของกล้ามเนื้อกลับมาถึงที่บ้านนะคะแต่ลูกค้าอาจจะไม่ชอบกินยาแก้ปวดนะคะไม่ชอบกินยาแก้ปวดนะคะแก้ปวดที่ปากเขาเป็นเรื่องนะคะวันนี้เรามีตัวช่วยนะคะแล้วก็เป็นกลิ่นเลือดอุ่นนะคะตรงนี้ค่ะแม่จะเลือกเราโดยที่เราไม่ได้กินยาแก้ปวดนะคะให้เป็นนิดนึงนะคะแล้วก็ใช้ให้ต่อเนื่องนะคะแล้วก็การรักษารับรับมันเรา
เ
เดี๋ยวเราก็วนกลับมาโยนทุกน้ำโยนทุกน้ำ
ที่สุดครับเจ้าหน้าที่มาดูและกระโดดน้ำเรือน้ำก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ดูแลหลานของท่านด้วยดูแลของท่านด้วยนะครับวันนี้เป็นพิเศษนะครับขอให้ท่านช่วยกันดูแลด้วย